กลางดึกเหนือกรุงมอสโกท้องฟ้าเต็มไปด้วยจุดดำเป็นร้อยจุดไซเรนดังทั้งเมืองแล้วคลังสินค้ายักษ์ของบริษัทค้าขายออนไลน์เบอร์หนึ่งของรัสเซียก็ลุกเป็นไฟพอสว่างขึ้นมาหนังสือพิมพ์อังกฤษก็ตีข่าวว่าโดรนที่บินไปถล่มลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียรอบนี้มีของที่ผลิตในอังกฤษปนอยู่ด้วยผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงสถานทูตรัสเซียกลางกรุงลอนดอนก็ปล่อยแถลงการออกมาบอกว่าอังกฤษจะต้องรับผิดชอบและยิ่งเข้าไปพัวพันลึกเท่าไหร่ราคาที่ต้องจ่ายก็ยิ่งสูงคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คำขู่ระหว่าง2ประเทศไกลบ้านเพราะปลายทางของมันเดินมาถึงค่าเรือค่าประกันและราคาของที่คนไทยต้องซื้อได้เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไล่ให้ดูทีละก้าวเริ่มจากไทม์ไลน์ก่อนเพราะการขยับหมากรอบนี้มันเร็วมากต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเป้าที่ชื่อ Wildberries เนี่ยไม่ได้เพิ่งโดนวัน2วันยูเครนไล่ถล่มศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทนี้มาตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมรวมแล้วเกือบ24จุดบริษัทนี้คือร้านค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียคนรัสเซียสั่งของกินของใช้ผ่านเจ้านี้กันทั้งประเทศเจ้าของคือทัตยานาคิมผู้หญิงที่รวยที่สุดในรัสเซียส่วนเหตุผลที่ยูเครนอ้างว่าเป็นเป้าทางทหารได้ก็เพราะกล่าวหาว่าหน้าร้านของบริษัทนี้ขายชิ้นส่วนโดรนกับเสื้อเกราะป้อนเข้ากองทัพแถมสายธุรกิจธนาคารของเครือนี้เพิ่งโดน EU คว่ำบาตรไปเมื่อเดือนกรกฎาคมฐานช่วยหล่อเลี้ยงงบประมาณรัฐพอถึงคืนวันเสาร์ที่15สิงหาคมยูเครนเปิดฉากใหญ่ส่งโดรนไปราว820ลำในนั้นราว600ลำมุ่งตรงเข้ากรุงมอสโกมีรายงานผู้เสียชีวิตทั่วรัสเซีย7คนวันรุ่งขึ้นคลังใหญ่ที่สุดของบริษัทแถบโพโดซอกก็เกิดเพลิงไหม้เสร็จปุ๊บหนังสือพิมพ์ The Times ก็ปล่อยรายงานชิ้นสำคัญออกมาว่าโดรนสัญชาติอังกฤษถูกใช้ยิงลึกเข้าไปในรัสเซียเป็นครั้งแรกวันที่17สถานทูตรัสเซียในลอนดอนออกแถลงการขู่ทันทีแล้ววันที่18กระทรวงกลาโหมอังกฤษก็ตอบกลับผ่าน BBC พร้อมๆกับที่คืนก่อนหน้านั้นโดรนอีกล็อตใหญ่ราว620ลำบินเข้าเขตมอสโกอีกรอบทางการรัสเซียบอกสอยร่วงได้กว่า180ลำมีเด็กหญิงวัย10ขวบบาดเจ็บและคลังสินค้าเสียหายนับดูแล้วก็คือภายใน 3-4 วันทั้ง2ฝ่ายขยับครบทุกตารัสเซียโดนถล่มสื่ออังกฤษแฉรัสเซียขู่อังกฤษสวนกลับเร็วขนาดนี้แปลว่าฝั่งมอสโกเตรียมถ้อยแถลงรอไว้อยู่แล้วรอแค่สื่อฝั่งตะวันตกยอมรับด้วยปากตัวเองว่าของอังกฤษมีจริงทีนี้ตัวเลขความเสียหายมันชนกันน่าสนใจนะฮะฝั่งบริษัท Wildberries บอกว่าศูนย์โลจิสติกเสียหายเล็กน้อยแค่แห่งเดียวแต่รัฐบาลยูเครนประกาศว่าศูนย์ขนาดใหญ่7ใน10แห่งเสียหายหรือใช้งานไม่ได้7ใน10ห่างกันคนละโลกเลยแต่คุณผู้ชมลองคิดตามนะบริษัทที่ยังต้องรับออเดอร์จากลูกค้าทั้งประเทศจะยอมบอกว่าคลังพัง7แห่งได้ยังไงคุณส่วนนี้ลูกค้าแตกตื่นแน่นอนส่วนฝั่งยูเครนก็มีเหตุผลที่จะพูดให้ใหญ่ไว้ก่อน2ฝ่ายมีเหตุผลที่จะบิดคนละทางโดรนอังกฤษที่ว่านี้คือตัวไหนตัวหลักที่สื่ออังกฤษระบุชื่อคือรุ่นที่ทำโดยบริษัท Cullen Lens ในเครือ BAE Systems ผลิตที่มณฑลวิลเชียร์ปีกกว้างเกือบ3เมตรใช้เครื่องยนต์เจ็ตเล็กๆยิงออกจากเครื่องดีดลมพิสัยเกิน250กิโลเมตรแบกหัวรบได้ราว20กิโลส่วนอีกบริษัทหนึ่งไม่ยอมเปิดชื่อด้วยเหตุผลความมั่นคงแต่ของเขาบินได้ไกลเกิน950กิโลเมตรราคาต่อลำอยู่ราว 50,000 ถึง 100,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ราว2ล้านถึง4ล้าน5แสนบาทเทียบกับขีปนาวุธ Storm Shadow ที่ลูกละกว่า 750,000 ปอนด์หรือ30กว่าล้านบาทเห็นภาพไหมฮะของถูกกว่ากันเป็น10เท่ายิงทิ้งได้ไม่เสียดายเติมคลังได้ไวนี่แหละคือสิ่งที่เปลี่ยนเกมมีประโยคนึงจากทหารยูเครนที่ให้สัมภาษณ์สื่ออังกฤษเขาบอกว่าเวลาปล่อยโดรนพวกนี้ออกไปพวกเขาจะตะโกน2อย่างเสมอคือสลาวายูเครนแล้วก็ God Save the King ทางฝั่งของตัวยูเครนเองสรุปว่าครึ่งปีแรกของปีนี้ยิงลึกสำเร็จเกือบ700ครั้งกระจายไป52แคว้นทั่วรัสเซียรวมความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 35,000 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 1.5 ล้านบาทมาที่คนที่ออกมาให้ข่าวเรื่องเด็กหญิงบาดเจ็บกันบ้างคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าทำไมคนแถลงถึงเป็นผู้ว่าการแคว้นไม่ใช่กระทรวงกลาโหมอันเดรวอโรบิยอฟคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการธรรมดานะฮะพ่อของเขาคือยูริวอโรบิยอฟอดีตรองรัฐมนตรีคนที่1ของกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทำงานเคียงข้างเซอร์เก้ชอยกูมาตั้งแต่ยุค 90 ตัวเขาเองเคยเป็นหัวหน้าคณะกรรมการบริหารกลางพรรคยูไนเต็ดรัสเซียและมานั่งเก้าอี้ผู้ว่าการแคว้นมอสโกตั้งแต่ปลายปีคศ 2012 ต่อจากชอยกูที่ย้ายไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพอดีพูดง่ายๆก็คือเขาโตมาในสายที่สนิทกับวงในสุดของเครมลินแล้วดูแลพื้นที่รอบเมืองหลวงที่มีคนอยู่เป็น10ล้านคนระบบสื่อสารของรัสเซียเนี่ยเวลามีโดรนเข้าเมืองคนที่โพสต์แจ้งประชาชนคือผู้ว่ากับนายกเทศมนตรีผ่านช่อง Telegram ส่วนตัวไม่ใช่แถลงข่าวใหญ่ที่กระทรวงเพราะมันเร็วกว่าและที่สำคัญคือมันควบคุมกรอบของข่าวได้ก่อนใครสังเกตนะครับว่าสิ่งที่ถูกพูดเป็นอย่างแรกคือเด็กหญิง10ขวบบาดเจ็บแล้วค่อยตามด้วยความเสียหายของคลังสินค้า
ลำดับนี้ไม่ได้บังเอิญมันคือการวางภาพให้คนรัสเซียและคนทั้งโลกเห็นว่าสิ่งที่บินมาคือของที่ทำร้ายเด็กและร้านค้าประชาชนไม่ใช่ของที่ยิงใส่ฐานทัพพอมอสโกจะขู่ลอนดอนในวันถัดมาคำว่าเครื่องจักรก่อการร้ายที่สถานทูตใช้เรียกเคียฟก็มีภาพประกอบพร้อมแล้วส่วนหนูน้อยที่บาดเจ็บผมได้แต่หวังว่าจะปลอดภัยดีเด็กไม่ควรต้องอยู่ในสมการแบบนี้เลยข้ามมาที่เรื่องที่คนสงสัยกันมากที่สุดทำไมกองทัพรัสเซียถึงสอยโดรนได้แค่180ลำจาก620ลำคือต้องเข้าใจก่อนว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียถูกออกแบบมาไล่ยิงเครื่องบินรบกับขีปนาวุธไม่ได้ออกแบบมาไล่ยิงเครื่องบินเล็กบังคับที่บินเรี่ยยอดไม้ของระบบใหญ่อย่าง S300 S400 มันมองไกลมองสูงแต่ของที่บินต่ำกว่าเส้นขอบฟ้าตัวเล็กทำจากไม้อัดกับโฟมบ้างสะท้อนคลื่นเรดาร์น้อยมากบางทีเห็นตอนใกล้จะถึงเป้าแล้วมีอีกเรื่องที่โหดกว่าคือเรื่องราคาขีปนาวุธของระบบใหญ่1ลูกราคาหลายล้านบาทถึงหลาย10ล้านบาทแต่โดรนล่อเป้าที่ยูเครนปล่อยนำหน้าฝูงมาน่ะบางรุ่นราคาลำละ100,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะเหมือนเราต้องเอาปืนลูกซองราคาแพงยิงยุงทีละตัวยิงไป10ตัวค่ากระสุนแพงกว่าบ้านทั้งหลังมีการคำนวณกันว่าอัตราส่วนต้นทุนบางกรณีเสียเปรียบถึงหลัก100:1ผลก็คือหน่วยยิงต้องเลือกว่าจะเก็บกระสุนแพงไว้ยิงของจริงหรือจะยิงทิ้งกับของหลอกพอเลือกช้าหรือเลือกผิดฝูงที่ตามมาข้างหลังก็ทะลุเข้าไปบวกกับอีกอย่างคือสภาพโอเวอร์โหลดระบบยิง1ชุดจับเป้าพร้อมกันได้จำกัดกระสุนบนแท่นก็มีนับได้ยิงหมดต้องถอยไปเติมช่วงเติมนั่นแหละคือช่องว่างยูเครนถึงเลือกส่งมาทีละหลายร้อยลำไม่ใช่ทีละ10ลำนักวิเคราะห์ฝั่งยุโรปประเมินกันว่าคลังลูกยิงสกัดของรัสเซียจะตึงมือจริงๆช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าถึงตอนนั้นเครมลินต้องเลือกแล้วว่าจะเอากระสุนที่เหลือไปกางร่มให้มอสโกหรือกางให้โรงกลั่นน้ำมันที่เป็นกระเป๋าตังค์ของประเทศซึ่งตอนนี้เสนาธิการยูเครนเคลมว่าตีจนกำลังกลั่นของรัสเซียใช้การไม่ได้เกิน 40% จนรัฐบาลต้องสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเบนซินและเกิดคิวยาวที่ปั๊มหลายพื้นที่จนสนามบินรอบมอสโกก็ต้องปิดเปิดจนคนรัสเซียเริ่มชินกับคำว่าเที่ยวบินถูกยกเลิกทีนี้มาถึงจุดที่ผมว่าแยบยลที่สุดของเรื่องนี้คือท่าทีของลอนดอนเองเมื่อเดือนมิถุนายนรัฐบาลอังกฤษประกาศแพ็กเกจ752ล้านปอนด์ราว 33,000 ล้านบาทให้โดรนยูเครน 150,000 ลำภายในสิ้นปีนี้พร้อมจรวดต่อสู้อากาศยานอีกกว่า350ลูกและเรดาร์แถมเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่มาจากเงินกู้ที่ค้ำด้วยดอกผลของทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในตะวันตกปรากฏว่าพอสื่อถามตรงๆว่าโดรนอังกฤษถูกใช้ยิงในรัสเซียจริงไหมโฆษกกลาโหมกลับไม่ตอบคำถามนั้นเลยพูดแค่ว่ารัสเซียไม่ควรสงสัยในความมุ่งมั่นของรัฐบาลอังกฤษและอังกฤษจะยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับยูเครนการไม่ตอบเนี่ยคือคำตอบในตัวมันเองเพราะกฎหมายสงครามระหว่างประเทศมีเส้นบางๆอยู่เส้นหนึ่งคือเส้นระหว่างรัฐผู้สนับสนุนกับคู่สงครามร่วมตราบใดที่คุณแค่ขายหรือให้อาวุธคุณยังไม่ใช่คู่สงครามแต่ถ้าคุณเข้าไปเลือกเป้าป้อนพิกัดหรือมีคนของคุณกดปุ่มยิงเมื่อไหร่สถานะเปลี่ยนทันทีและประเทศคุณกลายเป็นเป้าที่ชอบทำตามกฎเดียวกันนั้นการพูดว่าเรายืนเคียงข้างจึงเป็นถ้อยคำที่แข็งพอจะปลอบขวัญเคียฟแต่อ่อนพอจะไม่รับสภาพว่าลอนดอนมีส่วนในการเลือกเป้าพูดง่ายๆคือเปิดประตูไว้ให้ปฏิเสธได้ตลอดเวลาแต่ต้องบอกว่าประตูบานนี้มันบางลงเรื่อยๆนะฮะเพราะอดีตนายพลอากาศของอังกฤษเองก็ออกมาเตือนแล้วว่ามอสโกอาจประกาศให้โรงงานผลิตโดรนในอังกฤษกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบทำซึ่งถ้าวันนั้นมาถึงมันจะไม่ใช่แค่คำแถลงหน้าสถานทูตอีกต่อไปแล้วรัสเซียจะเอาคืนยังไงอันนี้ต้องดูของเก่าประกอบเพราะเขามีลายมือชัดอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ยุโรปโยงว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังเหตุก่อกวนและวินาศกรรมในยุโรปกว่า140ครั้งนับตั้งแต่ปีคศ2022เคสที่ดังที่สุดในอังกฤษคือไฟไหม้คลังสินค้าย่านเลตันกรุงลอนดอนเมื่อเดือนมีนาคมปีคศ2024คลังนั้นเก็บอุปกรณ์สื่อสารและของบริจาคที่จะส่งไปยูเครนความเสียหายราว1 ล้านปอนด์ศาลอังกฤษตัดสินจำคุกหัวโจกวัย21 ปีไป17 ปีโดยชี้ว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่ทำงานให้หน่วยข่าวกรองทหารรัสเซียยังไม่นับพัสดุติดไฟที่ลุกขึ้นมาเองในศูนย์ขนส่งใกล้เบอร์มิงแฮมการตัดสายเคเบิลใต้ทะเลบอลติกและการกวนสัญญาณดาวเทียมนำร่องจนเครื่องบินพลเรือนรวนทีนี้ลองต่อจิ๊กซอว์ไปอีกขั้นตามที่หลายคนสงสัยกันถ้ารัสเซียเลือกเอาคืนอังกฤษแบบไม่ต้องเซ็นชื่อวิธีที่ถูกที่สุดคืออะไรคำตอบอยู่ที่ทะเลแดงมีรายงานของ Wall Street Journal เมื่อปลายปี คศ 2024 ว่ารัสเซียเคยป้อนข้อมูลเป้าหมายจากดาวเทียมให้กลุ่มฮูตีผ่านคนของอิหร่านที่อยู่ในเยเมนและมีรายงานว่าเคยมีการเจรจาโอนขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นหนักให้ฮูตีด้วยแม้ของจริงจะยังไม่มีใครยืนยันว่าส่งมอบไปแล้วผมมองอย่างนี้นะถ้าจะทำรัสเซียแทบไม่ต้องส่งอาวุธเลยด้วยซ้
แค่บอกว่าเรือลำไหนถือธงอะไร เจ้าของเป็นบริษัทที่จดทะเบียนที่ไหน แล้วปล่อยให้คนอื่นเหนี่ยวไกก็เพียงพอจะทำให้บริษัทเดินเรือทั้งโลกทะยานแล้วมันมาถึงกระเป๋าคนไทยยังไง คุณผู้ชมครับตอนวิกฤตทะเลแดงรอบก่อน ข้อมูลที่สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือของไทยรวบรวมไว้ ระบุว่าค่าระวางเรือเส้นทางไทยไปยุโรปพุ่งขึ้นถึง 252% สำหรับตู้ 20 ฟุต จนราคาไปยืนที่ 3,200 ถึง 4,500 ดอลลาร์ต่อตู้ ตีเป็นเงินไทยก็ราว 100,000 ถึง 150,000 บาทต่อตู้ ส่วนค่าเบี้ยประกันความเสี่ยงสงครามเคยขยับจากเศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแตะเกือบ 1% ของมูลค่าตัวเรือ เรือลำหนึ่งราคา 3,000 กว่าล้านบาท เบี้ยเที่ยวเดียวก็ 20 กว่าล้านบาท และถ้าไม่กล้าเข้าคลองสุเอซก็ต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปใต้สุดของแอฟริกา เพิ่มระยะทางเป็นพันไมล์ทะเล เพิ่มเวลาอีก 10-14 วัน กินน้ำมันเพิ่ม จ่ายค่าแรงลูกเรือเพิ่ม ทุกบาทลงไปอยู่ในค่าขนส่งหมด ไทยกับ EU ค้าขายกันปีที่แล้วรวมกว่า 45,000 ล้านดอลลาร์ EU เป็นคู่ค้าอันดับ 4 ของเรา ของที่เราส่งไปคือคอมพิวเตอร์และชิ้นส่วน อัญมณี เครื่องปรับอากาศ ผลิตภัณฑ์ยาง ทูน่ากระป๋องที่เราเป็นเบอร์ 1ของโลก แล้วก็ข้าวนี่แหละที่เจ็บ เพราะข้าวเป็นสินค้ากำไรบาง ค่าเรือขยับนิดเดียว ออเดอร์หายทันที ส่วนขาเข้าก็ไม่รอด เครื่องจักร ยา เคมีภัณฑ์ อะไหล่รถยุโรปมาช้าลงและแพงขึ้น สุดท้ายก็ไปโผล่ที่ป้ายราคาหน้าร้านบ้านเรานั่นแหละ ผมย้ำอีกทีนะครับว่าตรงนี้เป็นการคาดการณ์ไม่ใช่ของที่เกิดแล้ว รัสเซียยังไม่บอกเลยด้วยซ้ำว่าผลที่ตามมาที่ขู่ไว้คืออะไร แต่ที่แน่ๆคือทะเลแดงยังไม่กลับสู่ปกติ เรือที่วิ่งผ่านตอนนี้เหลือราวครึ่งเดียวของเมื่อก่อน และรายได้คลองสุเอซของอียิปต์ก็ยังไม่กลับไปเท่าจุดสูงสุดเดิม แปลว่าตลาดยังไม่กล้าวางใจกับเส้นทางนี้อยู่แล้ว ถ้ามีแรงกระแทกใหม่เข้ามาอีกระลอก มันจะไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์แต่คือการเติมฟืนใส่กองไฟที่ยังขุอยู่อีกด้านหนึ่งคือคืนเดียวกับที่โดรนบินเข้ามอสโกรัสเซียก็ถล่มยูเครนกลับด้วยขีปนาวุธและโดรนชุดใหญ่มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย17คนหนักที่สุดคือหมู่บ้านเปเชนีฮีทางตะวันออกเฉียงเหนือขีปนาวุธ2 ลูกลงกลางหมู่บ้านโดนบ้านเรือนร้านกาแฟและที่ทำการไปรษณีย์เสียชีวิต10คนในจุดเดียวบาดเจ็บอีก17คนทั่วแคว้นคาคิฟยังมีที่ซูมี3คนซาปอริเซีย2คนเคอร์ซอนอีก2คนส่วนกรุงเคียฟโดนถล่ม5ระลอกในคืนเดียวโอ้โหร้านกาแฟกับที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยนะครับมันคือที่ที่คนแก่ไปนั่งจิบกาแฟตอนเช้ากับที่ที่คนไปรอรับเงินโอนจากลูกหลานรวมความแล้วเกมนี้ทั้งสองฝั่งกำลังยันกันอยู่บนเส้นบางๆเส้นเดียวมอสโกอยากขู่ให้ลอนดอนกลัวจนถอยโดยไม่กล้าลงมือกับอังกฤษตรงๆเพราะรู้ว่าแตะเมื่อไหร่คือแตะทั้งนาโต้ส่วนลอนดอนก็อยากส่งของให้ยูเครนเต็มมือแต่ไม่ยอมรับด้วยปากว่าตัวเองเกี่ยวข้องกับการเลือกเป้าต่างคนต่างเดินบนเส้นเดียวกันแล้วก็หวังว่าอีกฝ่ายจะตกลงไปก่อนหมุดที่ต้องดูจากนี้ไม่ใช่คำแถลงเผ็ดร้อนที่จะออกมาอีกกี่ฉบับเพราะรัสเซียขู่อังกฤษมาตั้งแต่ยุค Storm Shadow แล้วแต่คือวันที่มอสโกชื่อโรงงานหรือบริษัทในอังกฤษออกมาตรงๆว่าเป็นเป้าหมายที่ชอบทำถ้าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเส้นที่ทั้งสองฝ่ายพยายามทรงตัวอยู่ขาดไปแล้วจริงๆ